วนของการที่จะมาเก็บตะวันนะเขาจะทำการเช็คก่อนคนที่ทำการถามนะคะว่ามาเนี่ยคือมาเที่ยวก็คนก็เริ่ม50 บาทค่าบำรุงแล้วกันเนาะก็ถือว่าอย่างตอนนี้ถ้ามาช้าก็ที่จอดก็จะหายไปก็เสร็จไปสถานที่หนึ่ง